obviously got a captain in Champ. See, I've seen enough. I can tell when the. เขาบอกว่าเห็นเยอะแล้ว I can see a good player compared to someone who's like. ดิฉันไม่ต้องดูนะเขาบอกว่าดูแล้วไม่รู้ว่าใครเล่นได้ใคร ก็ผมถึงบอกไงว่าให้โค้ชเป็นคนดูข้างในดีกว่าอย่ารู้ถูกไหมเราไปพูดก็ไม่ยากมันก็ยากไงถูกป่ะเดี๋ยวถามว่าเราไปฆ่าน้องนู่นนี่ถูกไหมให้เขาเป็นคนดูดีกว่าถูกป่ะมันก็ต้องบอกเขา Two games against Simon Celtic in consecutive weeks. The first one was probably our most disappointing performance during pre-season. We completely underestimated them. I gave a lot of lads a chance in the first game in the first 30 minutes. After 30 minutes we were 2-0 down and that just set the tone for the rest of the game. We just, in the end, you know, like you say, the whole 90 minutes was worthwhile in terms of learning, because I learned a lot about lads who maybe aren't quite ready to step into the first team yet, but in terms of the performance and the result, it was really disappointing. นี่คือเรียลิตี้โชว์ฟุตบอลที่จะทำให้คุณได้สัมผัสถึงการสร้างทีมที่มีทั้งอุปสรรคและความสมหวังมาร่วมสร้างฝันให้กับพวกเขาได้กล่าวไปถึงความสำเร็จในไทยลีก T3 ใน Journey to T3 ทีมฝันใจแกร่งพูดภาษาสิงคโปร์ได้ปะได้เฮ้ยมันจะมากันเดี๋ยวสิ่งนี้ยังก็จะปล่อยดีเจมั้งจ้ะเดี๋ยวดีเจมั้งเจ้นี่ทำไมขึ้นมานี่แปลออกไปเลยมีสีมิน Who came up with the interview question? I did that. Yeah. You like it? แมตช์กระชับมิตรครั้งนี้ก็ดูสบายๆนะครับนักเตะของเราก็ดูไม่มีความเครียดเท่าไหร่แต่ก็ต้องเล่นตามแผนที่โค้ชแนะนำมาให้ดีด้วยนะครับไม่งั้นโค้ชเราจะอารมณ์เสียเอาได้ Squeeze the ball. Fucking hell, the three are just fucking switching off every time. They're just too easy to play against. แม้อากาศจะร้อนเอามากๆนะครับต่างฝ่ายต่างก็สู้กันได้อย่างสนุกสนานไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวแต่เกมก็ไม่สบายอย่างที่คิดแล้วล่ะครับดูเหมือนว่าทีมเราจะมีคนบาดเจ็บอยู่ที่กลางสนามน้ำแข็งเพื่อนเจ็บจานเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเลยแล้วมันร้อนเลยสปีด Get him in the shade. We need to get a bag of ice from somewhere for us. There's no ice here. เจ็บตรงไหนบอลแฮมสตริง ครับจังหวะจ่ายบอลไม่กินครับดึงใช่ไหมมันพลิกไม่ได้นี่มึงเจ็บเพราะหรือว่ามันพักผ่อนไม่พอแล้วลงเล่นมันก็ไม่ยืดกันแล้วแดดแม่งร้อนอย่างเงี้ยเรียบร้อยไม่ช็อกตายก็ดีเนี่ยดูเหมือนว่าแชมป์จะเริ่มมีปัญหากับการฝึกซ้อมของโค้ชมากขึ้นนะครับซึ่งมันทำให้เกิดระยะห่างทั้งในเรื่องของการสื่อสารและทัศนคติที่ไม่ตรงกันทั้งสองคนจะเป็นยังไงต่อไปต้องติดตามกันครับวันนี้รู้สึกเล่นดีไหม Chicken pie. ครึ่งแรกเล่นไม่ดีเลยครับ Cottage pie. ครึ่งหลังพอได้ทำไมครึ่งแรกเล่นไม่ดีBeef and kidney pie. ไม่เข้าใจกับปีกครับฮะ Pie. We were asking you which pie. Pie's favourite pie. This is what this section of the video is called. Cottage pie. No I don't like Steak and kidney pie. I don't like what's it called like Scottish food Mince pie. No it's like a corn pie corn beef pie like a Mince. no เขาเข้าใจว่ามันร้อนมากแล้วก็เห็นว่าพวกเราดูเหนื่อยๆเวลาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย If you're tired, it doesn't mean you work less. It just means you work smarter. The guy ran straight into you Subasa he knocked at you and you just smashed him well done but next time close your legs yeah Listen in everyone then. swollen here ไปบอลฉลองดึกไปหน่อยนะเมื่อคืนเราพวกเราอาจจะผิดหวังนิดหน่อยที่ว่าเราอุตส่าห์ตั้งงานตั้งตาซ้อมกันมา 2-3 เดือนแล้วถึงเวลาลีกอาจจะยกเลิกอะไรเงี้ย Okay, so it doesn't mean as a club we're disappearing. It just means now that our focus has to change. เขาบอกว่าแต่ไม่ได้แปลว่าแบบพอไม่มีแข่งแล้วทีมเราจะแบบกระจายแยกย้ายแต่ว่าเราแค่เปลี่ยนเป้าหมายเล็กน้อย Okay.
So it means this is probably the end of the road for some lads with us, but it's the beginning of something new for some of the other lads. เขาบอกว่าวันนี้อาจจะเป็นจุดจบของนักเตะบางคนหรืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของนักเตะอีกหลายๆคนก็ได้ Okay, so if this is the last time I see some people, so I hope they've enjoyed my training sessions and working with me and learned just a little bit, because I've enjoyed working with the boys. เขาบอกว่าถ้าเกิดวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขาได้เจอนักเตะบางคนในทีมเนี่ยก็หวังเขาก็ขอให้โชคดีแล้วก็หวังว่านักเตะพวกนั้นจะแบบ Okay, สนุกกับการซ้อมของเขา so obviously in the time we've had, it wasn't easy to try and get everything in place of how I wanted the team to play, but I think the boys tried the hardest. And like I said, ability is not in question. It's just if we can learn little things, I think it'll improve the standard of everybody and it'll take them on to another level. เขาบอกว่าด้วยเวลาแล้วก็ด้วยพวกสภาพอากาศแล้วข้อจำกัดต่างๆครับการซ้อมอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เขาต้องการเท่าไหร่หรือว่าแบบระบบที่เขาต้องการให้เป็นแต่ว่าเขาก็ไม่เคยสงสัยในความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะในทีมเลย ใครมีทางไปก็ไปแต่ถ้าใครยังไม่มีอะไรก็มาซ้อมก่อนแค่นั้นแหละก็เอาร่างกายแค่นี้ง่ายๆก็รวมๆไว้ก่อนเผื่อมันมีอะไรพลิกแพลงขึ้นมา ใช่มี 10% โอกาสที่ยังไม่ยกเลิก วันนี้มันเกิดใครวะให้ตีเบอร์เดย์ให้น้องหน่อยใส่ไป วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของคนบางคน แต่มิตรภาพของทีมจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมครับน้องตีใหญ่ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โค้ดไม่โทษแปลหน่อยดิโค้ด What do I want to say? You've got all the potential in the world to go high in Thailand. You've got all the skill, all the speed, but just develop that final cross. If you develop the end product, there's nothing stopping you. แย่แล้วอันนี้ เขาบอกว่าเราแบบมีความเร็วมีความสามารถมีความแข็งแรงและสามารถไปได้ไกลในอนาคตเหลือแค่อย่างที่เขาบอกพยายามหาจังหวะทำปุ๊บวางอะไรแบบเปิด วันสุดท้าย มีทุกอย่างแต่ไม่มีสมองครับ And if it doesn't work out in football for him, he's always got fighting to fall back on. เขาบอกว่าถ้าสมมติในอนาคตแล้วเราไปไม่ถึงฝั่งฝันในด้านฟุตบอลอย่างน้อยเราก็ยังเป็นนักมวยต่อได้ คิดดูไปบอลให้น้องหน่อย โอเคผมรู้ว่าต้องซื้ออะไรให้คุณวันเกิด ซื้ออะไรครับซื้ออะไร เสื้อ เขามือไม่ใส่ตลอด Happy birthday to you เป่าลมเป่าลมเป่าลมมาเร็วเค็มรวมหน่อยถึงใช่ไหมไอ้กี้มารวมอ่ะ I think their attitudes and their culture is not suitable for our team. They come training when they want to come. They choose not to come when they don't feel like coming. If the match is too far away, someone has to fetch them. It's just too difficult to manage them. So I don't see a point having them in the team. We can find someone equally good or better. I think the attitude and the culture is more important than the abilities of the players. แม้ว่าหลายคนนะครับจะไม่ได้ไปต่อกับทีมด้วยเหตุผลในเรื่องต่างๆที่อาจจะทำให้ไม่เข้าใจกันบ้างแต่พวกเขาก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของทีม FC บางเสาธงที่เคยให้เวลาและความรับผิดชอบในหน้าที่ที่มีต่อทีมซึ่งโดยสถานการณ์ข้างหน้าในการแข่งขัน TA ที่เรายังไม่สามารถได้คำตอบได้ว่า
เราจะกลับมาแข่งกันได้เมื่อไหร่แต่นักเตะหลายคนก็มีหน้าที่ในชีวิตประจำวันที่ต้องรับผิดชอบด้วยเช่นกันบางคนจึงไม่สะดวกและขอถอนตัวจากทีมไปซึ่งทางทีมกับนักเตะต่างก็เข้าใจนะครับและก็ยอมรับมันได้วันนี้เรามีนัดสำคัญนะฮะก็เพราะว่าได้มีการเชิญทีมเราไปเตะแมตช์กระชับมิตรแต่จะเป็นที่ไหนนั้นเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าครับ Didn't think it was that far, so not Google Maps. Oh my god. That's just made my day, that has. I see the few here. How long's it took you, Adam? 40 minutes. Oh my What you come on a motorbike for? What's that? What'd you come on a motorbike for? I didn't think it would be that far. My god, Are you sure you can play today, or? Huh? Is your back and knees not gone being crouched on that for all that I can't hear time? you. What? Is your back and knees not gone by being on that? I'm mental. There's the floodlights up down you. Can you see them there? That's a pitch, isn't it? Yeah, we gotta go there. Unless we dare to go straight. I think we can go straight here, man. Really? ไปได้ใช่ไหม cannot นะ No weird. เรามาเตะไกลกันถึงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับฉะนั้นวันนี้เราก็ควรจะโชว์ให้ทางทีมเจ้าถิ่นได้รู้จักทีมเรามากขึ้นด้วยวิธีการเล่นในแบบของเราที่บุกดุดันโดยผู้เล่นที่มากประสบการณ์อย่างมิเกลหรือตัวเก่าอย่างไม่โทต่างฝ่ายก็ต่างมาพร้อมกับกองเชียร์กันพอหอมปากหอมคอนะครับเกมเป็นไปอย่างสนุกสนานไหนๆมาถึงถิ่นเมือง8ริ้วทั้งทีก็ต้องจัดเต็มกันหน่อยแม้อากาศจะร้อนสุดๆไปเลยนักเตะทั้งสองฝ่ายก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเพียงเท่านี้นะครับสับเปลี่ยนกันลุกสับเปลี่ยนกันรับแต่เหมือนว่าโอจะระแวงล้ำหน้าจนไม่กล้าเข้าถึงบอลไปนิดนึงนะครับเยี่ยมเลยอ่ะ ไม่กี่นาทีต่อมาเราก็ได้ประตูขึ้นนำแล้วจากนักเตะเจ้าเทคนิคอย่างตีใหญ่พอมีประตูเกิดขึ้นเกมก็จะดูกระทบกระทั่งกันมากขึ้นนะครับโค้ชของเราก็ไม่รอดเหมือนกันครับโอ้โหล่วงกำลังดังอย่างนี้แต่ก็โค้ชเจมมี่เนี่ยแหละครับที่ใช้ประสบการณ์ในวงการฟุตบอลทำให้เราไม่เสียประตูอ้าวอยู่ตีใหญ่ก็เกิดอาการกลัวการล้ำหน้าขึ้นมานะครับทำให้ทิปปินเกิดอาการหัวเสียขึ้นมาทันทีเล่นก่อนเป็นออฟไซด์เราไม่ต้องเคาน์เตอร์ใช้สมองเอ้ยเตะเข้าไปรับตัวแล้วไม่เป็นไรพอแล้วเฮ้ยเอาไว้เฮ้ยอยู่ทำไมพอเฮ้ยใหม่เฮ้ยไม่ขึ้นตัวเล่นได้ไหมแม้ว่าสกอร์เรายังนำอยู่นะครับแต่ความกดดันมันสร้างส่วนทางกันเหลือเกินซึ่งเกิดจากความผิดพลาดในครั้งนี้มันเริ่มเกิดแผลในใจของตีใหญ่ให้เลือดค่อยๆซึมออกมามันทำให้นักเตะในทีมคนอื่นๆรู้สึกเล่นไม่ได้เป็นไปตามแผนเกิดความเครียดหรือมันจะส่งผลต่อการแข่งครั้งนี้หรือเปล่าเราก็คงได้เห็นกันเองด้วยสายตาอยู่แล้วละครับนักเตะทุกคนเราต้องทำใจให้เย็นและมีสมาธิมากกว่านี้นะครับไม่งั้นเราอาจจะมุ่งไปสู่สถานการณ์ที่อันตรายก็เป็นได้ก็ต้องเอาใจช่วยกันละครับ
ดูเหมือนแต่ละคนก็จะเริ่มมีอารมณ์ในการเล่นมากกว่าทักษะหรือแผนที่เตรียมมาอย่างไม่ต้องสงสัย ทิ้งไม่ได้คิดเที่ยววะไม่เขาด่าผมทำไมทีแรกอะแกมาหน้าบอลเลยพี่ลุกและสุดท้ายนี่ก็คือผลที่เกิดขึ้นจนได้เฮ้ยระวังตีแมวเรียกจับมือหน่อยกรรมการเรียกจับมือหน่อยเรียกหน่อยเฮ้ยรู้ให้ไปทุบผมแล้วไหม เฮ้ยคิดไปเขากรรมการเตรียม ใจเย็นของบอลโอเคใจเย็นเขาไม่ฟาวนะที่บอลโอเคแค่นั้นแหละดีเขาเดินต้นบอลเลยเขาเดินบอลไอ้นั่นแหละไม่ ตอนนี้เราก็คงได้อารมณ์ของตีใหญ่ออกนะครับทุกเสียงตะโกนที่ย้ำเข้ามามันทำให้ความโกรธที่อยู่ภายในเก็บเอาไว้ไม่อยู่แต่เขาก็ยังฝืนเอาไว้และเล่นต่อไปเขาพยายามจะทำทุกอย่างออกมาให้ดีแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรเอาถึงมาต้นไปเฮ้ยเตี้ยบอลยาวบอลเห็นแก่ตัวมั่งรู้เปล่าอยู่อยากเล่นกับเพื่อนไหมอยู่ได้คนเดียวไหมผม1-1เลยคิดไม่ได้อะไรอ่ะเล่นดีๆสิไม่อะไรวะสถานการณ์ตอนนี้ของทีมจะแย่แล้วล่ะครับI'll never get angry. Okay. Listen, fucking hell, man. This is the fucking problem. When I talk, listen. Right. I'll never have a problem if we turn up and a team's better than us, but we're trying to do the right thing. But the tireder we get as a team, the more we become individuals. So this is not a problem of one or two players. That was everybody that half, me included. We're all just doing our own thing. We're not playing the formation I asked. We're taking too many touches on the ball. We're not working hard enough to make space for each other so we can actually pop the ball about. And then to top it off, their goal comes from. We just stop playing. The ref blows his whistle, then you stop. Until the ref blows his whistle, we're fucking playing. People falling out, people fighting, okay? That's not a problem in football. That's something you're gonna have to get used to. That comes out a desire to win the game, and what it suggests is we're not doing the right thing. So we've got to, when we've got the ball, we've got to work harder to keep it, and when we don't have the ball, we can't just walk back and walk about. We played as two teams at half. We played as attackers and defenders. The defenders sat back and got left exposed. The attackers all just stood up front and waited for it to happen, waited for the ball to come to them. But as poor as we think we were, and as poor as we know we were, we still had more chances, and they're probably still fucking grafting like fuck just to stay in the game. Anybody struggling now? Any injuries? I จ็บไหม Loud enough in my ear, to be honest. Well, I was telling Adam. I was telling Adam behind, but you didn't hear. I saw the guy already. I was shouting. The biggest problem with the goal was Maito and all you both stopped. Yeah. Why did you stop? I saw everybody stop. No one stopped. They didn't stop because they scored a goal. We stopped. They didn't. But you and all did. But why did we stop? No, but that's common sense. That stuff. That fucking our age. We should know. เหมือนทีมตอนนี้อยู่ในความสับสนนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างนักเตะจะต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วนก่อนจะพังไปมากกว่านี้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพูดคุยและปรับแผนกันก่อนจะได้กลับไปลงสนามต่อได้อย่างน้อยก็ต้องแข่งให้จบครับและจะต้องเร่งให้เกิดประตูเพิ่มให้ได้สุดท้ายก็กลับมาเตะต่อกันได้นะครับเพื่อให้ความกดดัน
และความสับสนที่เกิดขึ้นอยู่นี้จะพอทุเลาลงได้นักเตะแต่ละคนก็ต้องสู้กันแบบเต็มที่โอ้โหแม้ว่าจะต้องมาเสียประตูให้กับลูกฟรีคิกของฝั่งตรงข้ามเราก็ยังสามารถเอาลูกตีเสมอคืนมาได้อย่างทันท่วงทีโดยเป็นประตูที่2นะครับของตีใหญ่ในเกมนี้ก่อนที่กรรมการจะเป่านกหวีดหมดเวลานะครับจบสกอร์ที่เสมอกัน2-2ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับแมตช์ที่ดุเดือดกันเองในทีมก็ยังพอใจชินขึ้นมาได้บ้างที่ผลออกมาเสมอกันเพราะว่านักเตะของเรานะครับได้ช่วยกันและก็ไม่ท้อต่ออุปสรรคที่ขวางกั้นทางด้านอารมณ์ถึงแม้ว่าบางคนนะครับจะพร่ำโทษตัวเองว่าเล่นไม่ดีแต่ว่าพวกเขาก็จะนำข้อผิดพลาดเหล่านี้ไปปรับในแมตช์ถัดไปครับถ้าอยู่เล่นดีเล่นกับเรา BPL ที่3เสร็จแล้วอยากไปที่1เราไม่ใช่ทีมที่แบบว่าที่1ได้เราอยากได้เด็กนี้5 ล้านไม่ใช่ทีมแบบนั้นถ้าอยู่ไปเราก็มีความสุขโอเคที่นี่เป็นโอกาสเป็นพื้นฐานที่คุณชายเราไปที่อื่นได้โอเคขอรับฟังแค่นั้นแล้วก็เวลาบอกมาก็มาแค่นี้พวกเรายังเรียนรู้ได้เยอะยังไม่ถึงไหนเลยยังไม่ถึง 10% ในการเล่นฟุตบอลเพราะฉะนั้นใครอยากเล่นบอลลดอีโก้นิดนึงนะไมโดปีโทนี่อันนี้มีโอกาสทุกคนเล่นบอลนะลดอีโก้นิดนึงถ้ามึงคิดว่ามันเก่งแล้วไปไหนไม่ได้แน่นอนคนไหนอยากเรียนรู้กับฟุตบอลทุกวันนี้ไมโครอายุมากแล้วแต่เรียนรู้ทุกครั้งเวลาเล่นฟุตบอลคนที่มันเก่งคนที่คือเล่นบอลแล้วคนที่ยังเล่นบอลอยู่ในสนามจะไม่เก่งต้องเรียนรู้ทุกวันสมมติว่ามาแบบนี้ต้องแก้ยังไงมันเจมี่บอกว่าเราเวลาเราเล่นที่เราเวลาเหนื่อยเก็บไม่ได้เพราะว่าอะไรเราจะไปอย่างเดียวโอเคคือบางครั้งมันเก็บบอลได้ก็เล่นไปเรื่อยไงนะตีขอโทษนะจะพูดนะมึงความสามารถสูงมากแต่อีโก้สูงไปด้วยอย่างนั้นไปได้ไม่ไกลแล้วก็การคุมอารมณ์ไม่อยู่เมื่อก่อนอายุ19 20ผมเล่นทีมชาติไปกระทืบคนที่อียิปต์ทีมชาติเลยเขารู้สึกว่าจะไม่ให้ไปเล่นทีมชาติแล้วเพราะว่าอะไรมันคุมอารมณ์ไม่อยู่แต่โตขึ้นมาอายุ23 24 25 26ดูมันมีประโยชน์อะไรไหมไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นบางครั้งคิดพูดไปเขาก็รู้สึกอย่าให้มึงพัฒนากับตัวเองทำอะไรไม่เป็นไรเข้าใจไหมไม่ต้องคิดเยอะขับบ้านคิดว่ากูวันนี้ทำอะไรบ้างยูโชคดีมากที่มันมีวิดีโอถ่ายวิดีโอสามารถดูว่ากูเล่นวันนี้เล่นแบบไหนขนาดไหนบางทีไปดูถามตัวเองว่าวันนี้กูไม่วิ่งเลยแต่งี้ดูทุกคนจะดูทุกคนในวิดีโอไม่ใช่ดูของดูจังหวะที่กูไม่น่าวิ่งกูไม่วิ่งเลยบอกว่าต้องปรับตัวเองเรียนรู้กับฟุตบอลอีโก้สูงไปไหนไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเราอยากพัฒนาตัวเองฝึกซ้อมแล้วก็คิดกับฟุตบอลตลอดไม่ใช่ว่ากูเก่งแล้วกูอยากทำอะไรได้ตีมึงมีบอลก็แต่บอลมาก็จบเลยจบงานเลยไม่ต้องมาดูเขาเตะอยู่จะเจ็บเป็นยังไงพักยาวใครดูเลยเขาจะไปดูเลยได้ไหมไม่ได้อยู่ไหนอยู่บ้านทำไมรักษาตัวเองกลับมาเดี๋ยวเพื่อนถึงไหมไม่ถึงแล้วนะพยายามเห็นไหมผมชอบอันนี้ทีมแต่ว่าเก่งไหมมันไม่เก่งเราวิ่งไปแล้วที่สนามมันไปวิ่งโตยิงบนทำอะไรจากวันแรกที่ไอเห็นมากับวันนี้พัฒนาได้เยอะมากผมก็รู้สึกดีมากชอบคนแบบนี้ไม่ต้องเก่งแต่อยากพัฒนาตัวเองนะไม่มีอะไรแค่นั้นแหละเราช่วยกันนะเพื่อนเสียบอลก็ช่วยกันนะแค่นั้นแหละเดี๋ยวเจอกัน Dia was trying too hard. That's his character. He gives 100%. And if the game is not going for us, he tries to push himself, which is some of his good points. But in that game, I think he just tried too much. I think he looked down at the opponent. He underestimated them, and he was trying to do too much by himself. So I told him, look, it's a team sport. Sometimes you got to pass the ball. I mean, you have ability to dribble, but use your ability in the right areas. Don't start dribbling from our half because every time you lose the ball is a counter attack. So
I just needed to teach him a lesson there and then. But it's all over. Everything is good. Always good after that. Part and parcel of football. ฝากพี่คริสนะครับโอเคฝากด้วยขอบคุณครับคุณครับคุณด้วยนะ พวกนี้จะมาส่งกับเราโอเคเพราะว่าเขามาจากทีมนี้แต่เขาอาจจะฝึกกับเราอันนี้คือโค้ชเจมี่คลัร์กเมื่อก่อนเขาเล่นอังกฤษลีก 1 ลีก 2โอเคเล่นสนุกเจ็บโดนฝาถัง